พระขวัมปติเถระภิกษุผู้ห้ามน้ำท่วมตามพุทธบัญชาอดีตชาติสมัยพุทธเจ้าสิกขี โกนาคมนะและพระพุทธเจ้ากัสสปะพระเถระนี้ได้กระทำการสั่งสมกุศลไว้แล้วในสมัยพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆในกัปที่31จากภัทรกัปนี้พระเถระนี้เกิดเป็นนายพรานล่าเนื้อวันหนึ่งได้เห็นพระพุทธเจ้าสิกขีแล้วเกิดจิตเลื่อมใสทำการบูชาด้วยดอกอัญชันสมัยพระพุทธเจ้าโคนาคมนะท่านได้ให้สร้างฉัตรและยกพื้นพระเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุสมัยพระพุทธเจ้ากัสสปะท่านเป็นมานพหนุ่มในสกุลหนึ่งซึ่งมีฝูงโคอยู่เป็นอันมากวันหนึ่งมานพนั้นเที่ยวตรวจดูการงานของคนเลี้ยงโคตามสถานที่เลี้ยงโคเขาได้เห็นพระอรหันต์รูปหนึ่งกำลังเที่ยวบิณฑบาตในหมู่บ้านได้อาหารแล้วท่านนำไปนั่งฉันนอกหมู่บ้านทุกวันเขาคิดว่าพระคุณเจ้าคงจะลำบากจากความร้อนของแดดจึงให้คนเลี้ยงโคนายโคบานช่วยกันยกต้นสึก4 ท่อนวางซ้อนกับกิ่งสึก4 กิ่งแล้วทำเป็นประลำถวายให้พระอรหันต์รูปนั้นนั่งฉันด้วยบุญกุศลนั้นเขาตายจากมนุษย์แล้วเกิดเป็นเทพบุตรมีวิมานในสวรรค์จาตุมหาราชิกามีป่าศึกใหญ่ขึ้นอยู่เต็มที่ใกล้ประตูวิมานนั้นมีดอกไม้นานาพันธุ์ถึงพร้อมด้วยสีและกลิ่นทุกฤดูกาลด้วยเหตุนั้นวิมานจึงมีชื่อว่าเสรีสกะวิมานวิมานใกล้ต้นศึกเทพบุตรวนเวียนตายเกิดไปมาระหว่างมนุษย์และเทวดาตลอดพุทธธันดรหนึ่งสมัยพระพุทธเจ้าโคตมะของพวกเราพระเถระนี้เกิดเป็นบุตรเศรษฐีเก่าแก่สืบเนื่องกันมาในกรุงพาราณสีมีชื่อว่าขวัมปติเจริญวัยแล้วได้เป็นสหายสนิทกับยศกุลบุตรสุภาหุและปุณณชิและเพื่อนๆนอกเมืองอีก50 คนครั้นได้ทราบข่าวว่ายศกุลบุตรผู้เป็นสหายรักปองผมและหนวดออกบวชเป็นบรรพชิตก็พากันไปหาและบวชตามเมื่อบรรลุพระอรหันต์แล้วพร้อมกับภิกษุสหายอีก3 คนพระขวัมปติเถระได้ไปพักผ่อนเสวยวิมุตติสุขคือความสุขที่พ้นจากกิเลสเป็นชื่อของการอยู่ในผลสมาบัติอยู่ในอัญชนวันเมืองสาเกตต่อมาพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ไปยังเมืองสาเกตแล้วเข้าประทับอยู่ในพระวิหารในอัญชนวันแต่เสนาสนะสำหรับพักอาศัยมีไม่เพียงพอกับหมู่ภิกษุพวกภิกษุต้องพากันไปนอนที่เนินทรายริมฝั่งแม่น้ำสารภูไม่ไกลจากพระวิหารนักครั้นในเวลาเที่ยงคืนเกิดน้ำหลากมาจะเข้าท่วมบริเวณที่ภิกษุสามเณรนอนพักอยู่พวกสามเณรพากันส่งเสียงร้องดังลั่นพระพุทธเจ้าทรงสดับเสียงนั้นแล้วตรัสสั่งพระขวัมปติเถระว่าดูก่อนขวัมปติเธอจงไปห้ามห่วงน้ำไว้เพื่อให้ภิกษุทั้งหลายพักกันตามสบายพระเถระรับพระพุทธดำรัสว่าได้พระเจ้าข้าแล้วใช้กำลังแห่งฤทธิ์สะกดหยุดกระแสน้ำไม่ให้ไหลห่วงน้ำนั้นได้หยุดตั้งอยู่
ดุจยอดเขาแต่ไกลทีเดียวนับแต่นั้นพระเถระก็ปรากฏชื่อเสียงว่ามีอานุภาพมากในโลกต่อมาวันหนึ่งพระบรมศาสดาประทับนั่งแสดงธรรมท่ามกลางหมู่เทวดาจำนวนมากเมื่อจะทรงสรรเสริญคุณของพระขวัมปติจึงตรัสพระคาถาว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายต่างพากันนอบน้อมพระขวัมปติผู้ใช้ฤทธิ์ห้ามแม่น้ำสรภูให้หยุดไหลไม่ติดอยู่ในกิเลสและตัณหาใดๆไม่หวั่นไหวต่ออะไรทั้งสิ้นเป็นผู้ล่วงพ้นเครื่องข้องเช่นราคะและโทสะทั้งปวงมีมหามุนีผู้ขึ้นจากภพได้สมัยหนึ่งพระขวัมปติเถระปลีกตัวไปพักกลางวันที่เสรีสกวิมานอันว่างเปล่าเนืองๆซึ่งเป็นสถานที่ที่ท่านผูกพันมาตั้งแต่ครั้งยังเป็นเทวดาเป็นสถานที่ที่ให้ความสุขตามฤดูกาลครั้งนั้นเทพบุตรชื่อปายาสิเข้าไปหาพระเถระกราบแล้วยืนอยู่ที่สมควรพระขวัมปติจึงถามปายาสิเทพบุตรว่าผู้มีอายุท่านเป็นใครตอบว่าท่านเจ้าข้าพระเจ้าอดีตคือพระเจ้าปายาสิพระเถระถามว่าผู้มีอายุท่านเป็นผู้เคยมีความเห็นว่าโลกอื่นไม่มีสัตว์ผุดเกิดไม่มีผลวิบากของกรรมที่สัตว์ทำดีทำชั่วไม่มีหรือตอบว่าจริงเจ้าข้าแต่ข้าพระเจ้าก็ถูกพระผู้เป็นเจ้าพระกุมารกัสสปะปลดเปลื้องออกจากความเห็นชั่วอันนั้นแล้วพระขวัมปติกล่าวว่าแล้วอุตรามานพผู้ทำหน้าที่จัดแจงทานแทนท่านไปเกิดเสียที่ไหนเทพบุตรกล่าวว่าท่านเจ้าข้าอุตรามานพนั้นเขาให้ทานด้วยมือของตนเองให้ทานโดยนอบน้อมให้ทานโดยไม่ทิ้งขว้างเขาตายแล้วก็เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เป็นสหายของเหล่าเทพชั้นดาวดึงส์และกล่าวต่อไปว่าท่านเจ้าข้าส่วนข้าพระเจ้าให้ทานโดยไม่เคารพมิได้ให้ด้วยมือของตนเองให้ทานโดยไม่นอบน้อมให้แบบทิ้งขว้างครั้นตายแล้วจึงเข้าถึงความเป็นสหายของเหล่าเทพชั้นจาตุเสรีสกวิมานอันว่างเปล่าท่านพระขวัมปติเจ้าข้าถ้าพระคุณเจ้ากลับไปมนุษย์โลกแล้วโปรดกล่าวแก่มนุษย์ทั้งหลายอย่างนี้ว่าพวกท่านจงให้ทานโดยเคารพจงให้ทานด้วยมือตนเองจงให้ทานโดยนอบน้อมอย่าให้แบบทิ้งขว้างเพราะพระเจ้าปายาสิให้ทานโดยไม่เคารพตายแล้วเข้าถึงความเป็นสหายของเหล่าเทพชั้นจาตุมหาราชิกาเป็นเสรีสกวิมานอันว่างเปล่าส่วนอุตรามานพผู้จัดแจงทานของพระเจ้าปายาสิให้ทานโดยเคารพตายแล้วก็เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เป็นสหายของเหล่าเทพชั้นดาวดึงส์ครั้งนั้นท่านพระขวัมปติกลับสู่โลกมนุษย์แล้วบอกกล่าวแก่คนทั้งหลายอย่างที่ปายาสิเทพบุตรขอร้องทุกประการแล้วครั้งหนึ่งพระขวัมปติพำนักอยู่ที่เมืองสหชนิยาแคว้นเจติร่วมกับภิกษุเถระหลายรูปวันหนึ่ง
ภิกษุเถระเหล่านั้นกลับจากบิณฑบาตฉันเสร็จแล้วนั่งสนทนากันอยู่ในศาลาว่าอาวุโสทั้งหลายผู้ใดหนอย่อมเห็นทุกข์ผู้นั้นชื่อว่าย่อมเห็นแม้ทุกขสมุทัยแม้ทุกขานิโรธแม้ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาท่านพระควัมปติเถระกล่าวว่าดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลายกระผมได้ฟังมาได้รับมาจากหน้าพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้าว่าผู้ใดเห็นทุกข์ผู้นั้นก็ย่อมเห็นทุกขสมุทัยย่อมเห็นทุกขานิโรธย่อมเห็นทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาผู้ใดเห็นทุกขสมุทัยผู้นั้นก็ย่อมเห็นทุกข์ย่อมเห็นทุกขานิโรธและย่อมเห็นทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาผู้ใดเห็นทุกขานิโรธผู้นั้นก็ย่อมเห็นทุกข์ย่อมเห็นทุกขสมุทัยและย่อมเห็นทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาผู้ใดเห็นทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาผู้นั้นก็ย่อมเห็นทุกข์ย่อมเห็นทุกขสมุทัยและย่อมเห็นทุกขานิโรธ